เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่ไม่หวือหวาแต่คบกันมานานมากๆสำหรับพระเอกหนุ่มบูมกิดก้องขำกริดและนักสแสดงสาวกีฟราพดาโสดทีพิทัก์หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปีซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมีนาคมบูมกิดก้องได้พาคุณพ่อและคุณแม่ไปทำพิธีสู่ขอแฟนสาวกีฟราพดา โดยได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าพาคุณพ่อคุณแม่มาสู่ขอครับคุณพ่อของน้องก็อนุญาตแล้วครับวันที่2มีนาคม2,566ล่าสุดบูมกิบก้องประกาศแต่งแล้วกีฟราพดาโดยทั้งคู่ได้แต่งเงียบไม่ได้มีการบอกก่อนแต่อย่างใดอีกทั้งยังได้โพสต์รูปสวมแหวนเพชรเมดโตพร้อมระบุข,ข้อความเอาไว้ว่า เจ้าสาวของผมที่รักหนูอยู่แล้วพี่ดูแลหนูอยู่แล้วและพี่จะทำตลอดไป11,966วันแต่งงานของเรา